ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยผมอาจจะตัดสินใจออกจากป่าเลยนะครับทุกคนโอ้โหน้ำในลำธารตรงนี้นะครับจากที่ไม่มีน้ำเลยนะครับตอนนี้นี่คือไหลแรงมากเลยครับแล้วก็น้ำขุ่นมากครับทุกคนครับทุกคนนี้ก็จะเป็นช้อนนะครับตอนนี้นะครับเวลาตี 3กว่านะครับทุกคนก็จะเป็นวันที่3ในการอยู่ป่าของผมครับต้องลองดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยผมอาจจะตัดสินใจออกจากป่าเลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าฝนตกอย่างนี้อาหารที่ผมเตรียมไว้นะครับก็จะเหลือแค่2มื้อนะครับแล้วก็หลังคาที่พักของผมนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับถ้าฝนตกอย่างนี้ออกไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาไม่รู้ว่าฝนจะตกนะครับทุกคนตอนนี้นะครับตี 5เกือบจะ6 โมงแล้วทุกคนฝนก็ยังตกอยู่เลยครับแล้วก็ฟ้าร้องเสียงดังเลยครับผมไม่แน่ใจว่าฝนจะตกทั้งวันหรือเปล่านะครับถ้าตกทั้งวันนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับส่วนผมเอาผ้าใบนี้มานะครับมันก็ช่วยได้นิดหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ผ้าใบนะครับมันกันฝนไม่ได้นะครับถ้าเอาไปคลุมหลังคามันก็ใช้ไม่ได้นะครับวันนี้ตอนนี้ครับฝนเริ่มตกหนักนะครับแล้วก็
หลังคากระท่อมของผมนี่เริ่มจะรับน้ำหนักรับน้ำตรงนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะฝนตกหนักมากทุกคน ตอนนี้น้ำซึมลงมาที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะซ่อมนะครับทุกคนก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับเพราะว่าบางครั้งนี้เวลาฝนตกนะครับใบไม้อาจจะร่วงลงมาที่หลังคาทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะครับก็เลยขึ้นมาแล้วก็จะซึมลงมาได้นะครับอันนี้ก็ลงมาแล้วแต่ว่าผมซ่อมแล้วครับผมใช้ไม้ไผ่ดันขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนวันที่3นะทุลักทุเลเหมือนกันครับเมื่อคืนนะครับหลังคานี่คืออยู่ได้ทั้งคืนนะทุกคนแต่พอประมาณสักตี 5เกือบ6 โมงครับหลังคาเริ่มจะรั่วแล้วครับแล้วก็ฝนเริ่มตกหนักขึ้นมานะครับวันนี้นะครับผมตัดสินใจแล้วนะครับทุกคนผมจะอยู่ถึงตอนเย็นนะครับแล้วก็ผมจะเดินกลับนะครับทุกคนถ้าฝนซางไว้แล้วนะครับผมจะเดินกลับนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกคนที่บ้านนะครับกลัวคนที่บ้านจะเป็นห่วงนะครับทุกคนเพราะผมไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อฝนตกนะครับทุกคนผมไม่ได้เตรียมตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผมอยู่ต่อได้นะครับแต่ยังไงผมกลัวเขาจะเป็นห่วงนะผมยังไงผมจะกลับไปดีกว่านะครับจะออกจากป่าประมาณสักช่วงบ่ายๆประมาณนี้ครับ
น้ำในลำธารตรงนี้นะครับจากที่ไม่มีน้ำเลยนะครับ ตอนนี้นี่คือไหลแรงมากเลยครับ แล้วก็น้ำขุ่นมากครับทุกคน
นะครับเมื่อวันที่ผมไปหาปลามาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะย่างกินนะครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำปลาครับผมนะครับปลาครับผมมีแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาส่วนผสมที่ผมจะทำแกงเย็นดีกว่านะครับเพราะเวลาทำแกงเย็นแล้วจะได้กินและจะได้อิ่มท้องเยอะกว่านะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะหาวัตถุดิบจากธรรมชาติแถวนี้จากอะไรนะครับทุกคนตัวที่ผมจะทำแกงเย็นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับต้องไปหาดูก่อน
นี่นะครับทุกคนอันนี้ที่บ้านผมจะเรียกว่าเพาะสานะครับแต่ภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเพาะสานี่คือสามารถที่จะเอาไปต้มแล้วก็ไปกับน้ำพริกก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปแกงก็ได้นะทุกคนโดยที่วันนี้ผมจะเอาไปใส่แกงเย็นนะครับครับเดี๋ยวกลับไปทำกินดีกว่านะครับบริเวณที่ผมมานี่ต้นอันนี้นะครับไม่ค่อยมีนะครับถ้าไปที่อื่นมันจะเยอะมากครับแถวลำธารแถวนี้นี่คือมีหาเจอไม่กี่ต้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นช้อนนะครับนี่ซดน้ำได้อยู่นะครับทุกคน
ส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับใส่ลูกมะกอกไว้นะครับครับยังไงวันนี้นะครับผมจะออกจากป่าก่อนกำหนดนะครับทุกคนเพราะว่าที่จริงผมต้องนอนอีก1 คืนนะครับแต่ฝนตกหนักเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตในป่าที่ไม่ได้เตรียมตัวมานะครับมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้บอกให้คนที่บ้านรู้นะครับว่าผมจะมานอน3 คืน 3 วันนะครับผมแค่บอกว่าจะไปป่าเฉยๆประมาณนี้ครับกลัวเขาจะเป็นห่วงนะครับทุกคนดังนั้นผมก็จะออกจากป่าก่อนนะครับยังไงสำหรับการเอาชีวิตรอด3 วัน 3 คืนของผมนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับดังนั้นผมต้องรีบออกจากป่านะครับ